ตัวเนี้ยเน็ตเวิร์กที่เจดันกันเจอคอมดิ้งนี่ที่มีวิดีโอกรอนเล่าหลอมนักสันจูเจ้าคลินเน็ตเวิร์กที่กันจับเทียมอาศีเลยโฮม Wi-Fi กันติดกับจู wireless connection ละพอลจูเล่ CCTV บุญพอลรังขละทางกายดิ้งรวงอ่ะที่มีวิดีโอที่อาจจะมีเตียงรักเจ้าดิ้งอ่ะกรอนเล่าสอมีจูเล่ตัวนี้กันเจอคอมดิ้งมีจูเน็ตเวิร์กที่ข้าหินาหินเจดันจิตเนี่ยมีฮิเวกีออนไลน์ไปสเปกินจิรนักลาวมีจนอะไรขลาจิรนักมีมาลงเตะมีวิดีโอกรอนตัวนักสันจูเจ้าขลินฮีวิดีโอรักจับตัวพอช่างอ่ะอันนั้นเทียมเทนักดิ้งอ่ะเดียมีตินตูลมีอาชีพที่กระไทยรวงอ่ะฮีวิดีโอคารอนตัวนักสันกษีจุเลยกันจังกายปิดนักดิ้งอ่ะจนตัว CCTV รั้งที่เวกขลาขันฮีที่เวกขาอินเทอร์เน็ตคอนเนคชั่นเป็ดนักมีจะมีรั้งขลาจังกายดิ้งนี้จุเลยมินิ CCTV กันติดดิ้งมา portable กันติดดิ้งมาที่เวกรั้งขลาขันnetwork connection ค่ะติกะจะมีผลจุกันเทียมตูลีวิดีโอค่ะสิให้บีกินรันตัวขัดตุ่มดิ้งนี้จุเลยกันตูลมีที่มี network เจนักดิ้งขันกันตูลมีทิ้งรีพอร์ตจูไม่สบีกัน network กันจัดดิ้งสิรวม network ลูกันติกะจู network clips กันปีที่มีตูลดิ้งนี้จุเลยอากันเจนักดิ้งขันไก่จีประคัดกันตูลดิ้งจุเลยที่มี network เจนักที่มี network เจนักที่จูวิดีโอ description พอลก็รันเรียนดิ้งยังที่แบบมันสิที่มีครับอินเทอร์เน็ตคอนเนคชั่นค่ะกันละซองดิ้งนี้กันจับเทียมสิเล่ Wi-Fi บอมกันติดกับจุดเดียวกันถ่ายเทียมด้านนึงหลายมีสังอาจุน Wi-Fi บอมกันติดกับอินเทอร์เน็ตคอนเนคชั่นกันหลักนักสินฟรีค่ะที่ที่เวกินกันดีร์ซองไทยสิเล่จูออนไลน์นี่ลองขายพอลสังอาออนไลน์นี่ลองขายพอลสังอาขัน Wi-Fi บอมมีสินขันเน็ตเวิร์กฟรีค่ะที่เห็นกันละซองดิ้งนี้จุดเลยที่มีเล่ลำคันlaptop อาสิมอ PC อาสิมอค่ะ connection กันตัวไทยสิเลจู internet connection ค่ะจักเดียวกันงาไทยนักดิ้งสังหาตัวนี้วิดีโอค่ะ tutorial รันตัวค่ะตุ้มดิ้งนี้ฟังคิมจะตินกับตัวตุ้มนี้ connection อัฐาลิทเราตีเตียงค่ะกรอนตัวดิ้งรองวิดีโอเจมเตียงรักเจ้าดิ้งฮะกรอนเราซ้อมเจดังวิดีโอกรอนตัวดิ้งโอเคนะ network ฟรีกันจับพลังดิ้งนี้ฮี network cable สินี่ network รู้ว่าสิเสียจู่สาวและสาวเราฮีเต่งเตียวเราฮีจันทร์ฟองไม่ดูจันทร์ฟองสิจู่อากมข้ากันเพลสังดิ้งไม่สบีกะ step 1นะครับอากมเพลนักฮี network cable เจนะคะเห็นมีน่าเห็นติงนี่กันถ่าย all ซ้ำบีที่จะ zoom ขัดฟองกันติงจู่ zoom ขัดฟองกันตัวดิ้งยังรองสาวตุกเท่าเราที่มีแค่กรอนเรียนเฟียงเนี่ยดิ้งจู่เน็ตเวิร์กอาชีพค่ะน่าเขาไม่เห็นน่าเห็นที่เห็นดินเต้นกันจะปีกันเฮรี่มาลงเตะมีเทนจุนกันเหมือนเชียมเราปังอาชีพเลยจู่เน็ตเวิร์กชีค่ะเต็มเทวีนี่น่าตุกิเจเราดิ้งตีนักสินี่สิน่าเห็นเป็นเราวิจุดที่จุนสินปีสิไหมเทนจูกันหลงพางี้ทิปส์กันติกาจะให้แวกแค่กันในเราวิกันมังดูเราว่าสิเลจูที่น่าเห็นนี่จูตันน่าเขามีไก่จีครับมันไม่ดึงสิเก่าไก่จีสิเลจูให้ตีวัตันตับสิไหมเทเน็ตเวิร์กเจนักเต่งที่เขาจ้วงเราถ้าได้กันจับดิ้งนี้มีค่ะกันเขะดิ้งนี้ช่วยกันดูนักจะหนากันลมดีโอเคบังหมดเถอะนั่นดูคำหังก้มขู่ตัวมีหินาเห็นเลงค่ะกันอ่องดิ้งนี้ช่วยปินหีกันละสวกดิ้งนี้ปินาเห็นปริยัดมีขาลาร์กดค่ะจุกินสกรีนช็อตตัวดูสังขละเฟียเดียวมีค่ะกรอนเรียดหลังดิ้ง
ตัวเหลียวมีเพียร์เหลียวมีจู่ๆปริยัดอาศีอะไรมีอาฟิมฮีอะไรฮีกันหล่นดิ่งจนอะไรงี้อากมขันขากันหล่นดิ่งนี้โอเคที่ติงกันงะสังนี้เน็ตเวิร์กที่เจดันจินยากันติค่ะอาไม่สตูstrength throwกันติกันจู่มีจู่ยังติงกันจับวิ่งติมีค่ะอาคาลาค่ะวิดีโออินตัวเตะกันเราเปียตาใครอาจจะเชียนราจุนกันจิรไม่ดิ่งอาคาลากอดใครที่น่าเฟดิ่งฮิมีฮีอาไม่สาชิคัดเลยลูอาฮิเวกคาลาริงกันจับดิ่ง1 2 8จนอาคัดเลยลูอาคันฮิติเวกเท่าบังโอฮิมีเท่าน่าเฟดิ่งจู่ๆก็รันเรนหลังดิ่งนี้อาไม่สบีกะฮิมีอปีลค่ะเขตไทยสิมีรังพอลิจุนจักอินฮิติเวกท่อนามะท่อนที่ตุเล่มเรากุดกันเลยฮีกุดถอยเผ็ดหลัวเราไม่ดิ่งอามาลงเตะสังเตะเฟดิ่งสิรองอาไม่สบีกะติเวกเน็ตเวิร์กชีค่ะปอร์กันทำมาสิเดจุติเวกชีร์เสลามีกันติกาจุดเดียวฮิเวกท่อนคันติมพลาสติกท่อนจุดเสละอังยิลดุจวงโอเคเน็ตเวิร์กชีค่ะฮิตินสิเสละอัตลังปีอินกันจุดงิลสุดตาดิ่งนี้จุดงิลนักจูเวกเต็งอัตราตีเราเป็มเราดิ่งอินพลาสติกมังงี้จุดงิลนักขนาดฮอลไม่ยุดจู่ๆนั้นดุมังงี้นั้นจุดงิลเทย์มาลงแต่ชีร์จุ่มตุกชีร์เรียมตุกมันอัตราเราเป็มเทย์มั้งไม่สบีกะ white orange กันตีฮิมีฮี white orange อามาตัวอินอุมี white orange เล่ orange ค่ะกันกบดิ่งนี้จุเล่ white green กันตีกันจูอามาเกียงวิวดิ่งบอยดิ่งเราฮีอามาสุ่งตัวอินอุมี white green ค่ะฮีลิงเลติฮิมีค่ะดูเลยมัลเตทัดเดียวกันเลยไปแล้ว white green กุดเลยละมีตินกันจับดิ่งนี้จุเล่ blue ราดิ่งนี้ blue ค่ะเฟนักขมัลเตกันเสียร์เดียวตุลกอยเร่ค่ะอัฐเลมเราจนหินาหิน blue ราที่ขันปลีกันงาเจ้าจุเล่ white blue กันติกจู blue เกียงรามีค่ะ white blue ระเละดิ่งนี้จุเล่ green ค่ะราดิ่งสิงจุเล่ white brown ราดิ่งนี้น่าเห็นที่เห็นมัลเตดีร์เดียวนะที่เห็น white brown จุเล่ brown อะไรที่ขันอันยิลเจ้าที่ขันกันเริ่มดิ่งนี้จะมีเจ้าเห็นอภัยหมอบิ๊กจูที่น่าเห็นอัฐตอกเรื่องอ่ะต่อให้อัฐโอมีค่ะเฟะส่วนเหล่านั้นดิ่งอ่ะที่มีเน็ตเวิร์กรู้กันปะทุนจองนี้ลุส่วนเหล่านั้นดิ่งอ่ะที่น่าเห็นปีน่าเห็นปินเรียต่อมีต่อให้ที่ตีได้สุดดิ่งอ่ะสิจะเรื่องอ่ะที่มีฮีเฟซส่วนเหล่านั้นดิ่งอ่ะเน็ตเต็งติกันกายดิ่งนี้จุเล่กันตันครั้งหนึ่งสิเล่เน็ตเวิร์กรู้ค่ะกันตาดิ่งนี้ที่เห็นเศร้าตุกครั้งฮีจุเรื่องอ่ะที่มีฮีที่ติดรองนั่นลุตัวนี้ที่เล่ที่ต่อให้คลิปฮีเน็ตเวิร์กตันตูอินต่อให้อรุณเม็ดดิ่งนี้จุเรื่องที่ต่อให้สานักกันติกันจูเตียงบานดิ่งอินกันตัวอัตุลมาลงเตะไว้ขันหน้ากันเทียมเราสิเลเศร้าเด็กขันตัวอุลาอันวมอันเฮ็ดข้าปอยเหมาะสิไหมเดี๋ยวเราดิ่งอาศัยติกะอันเฮ็ดอาจจะปอยเรามาลงเตะมัลเตะเพลเละบุญทุนเหลวมีอาศัยจนที่ตอกี้อัคลิปหนักหนึ่งข้าที่ตอกะอสุงาหินหิมีอวาร์ข้าวัจิลเตลสิเลตอกันอักิลเงจวงอาศัยรองอ่ะหินอาจิรเป็กกันอุมาสิเลจูหิมีสาวปินตัวเอาละจิรเมนุนั่น expert นัวนั่น practice เรานัวนั่นเทียมไม่ดิ่งนี้จุดสุนโตยเต้นงิลเต้นกันตัวไทยดิ่งจุดว่าที่มีกระเรียนสังดิ่งนี้ที่ตอกเจนรองกตันดิ่งรองอ่ะ half inches รองนั้นที่กตันดิ่งอัตันนักที่มีคลิปอุมีอามาหินะอุมีหินะกตันดิ่งกันจักซาลดิ้งไว้ขัดกระเรียลซาลดิ้งกันเสียงนักใบหัดดุโลกเดียวจนรักใบหัดตามแล้วก็จะก็ใบหัดไทยเราจ้าจับได้เราใช่ไหม white orange จน white green จน blue จุดเทเล
white blue จุน green white brown brown ตีสิฮีดิกทั้งรวงอ่ะจางนนเรื่องกันตัวดิ่งนี้มัลเตอเปลี่ยนเหล่าหน้าดิ่งอ่ะกันกิลดิ่งนี้ที่เห็นเน็ตเวิร์กหลูค้ากันละดิ่งนี้ดิ่งกันถึงครั้งหนึ่งโอเคที่ขันนวมเต้นหลุดดิ่งนี้ฮีน่าเห็นดุงลำกันจับดิ่งที่ตอกี้อัลลัวเห็นกันติเกจูที่ตอกี้อาซิมฮีจีกันติเกจูอาสุงยาดาร์ซีกันรอนได้ดิ่งเตียงกันสอบดิ่งโอเคยาได้งาสังอะไรหลังสังจะรองให้มีค่าอะไรหลังงาสังเตียงกันตีสีเลยติขันอาบุนออกเน็ตจะวิจุนให้มีเน็ตเวิร์กค่ะน่าเห็น6ปินเอามี8ปินเอามี4ปินเอามีฮีโทรศัพท์ที่เวกขลามันไทยที่มี8ปินสีเลนเน็ตเวิร์กค่ะ8ปินสีอาลูดันดิ่งค่ะที่ตีนเสร็จแล้วฮีเน็ตเวิร์กสีลูดันเวกจะลูดิ่งลิงเน็ตจองส่วนหางเราฮีลูดใจเราฮีลำจองสีดิ่งที่ตอกี้อปินหินมีตัวกระเรลมีอปินคลิปตัวดิ่งค่ะที่ตอกี้อาราโซดิ่งรวงอ่ะน่าเห็นติงกันโซดิ่งกันเม็ดดิ่งแท็กที่ออนเลตอดจับนี่โอเคที่จุดที่เน็ตเวิร์กสีค่ะเน็ตตักินสวกจ้ะจู่สิเสละอะไรลำขาเล่ที่มีขาละก็เจ๊มีตัวตาเวกขันกันจับดิ่งจุเล่กันเทสดิ่งอะไรลำวิดีโอจู่กรณติลังสีนนเราดิ่งก็เจ๊เทเลเทสนักวิดีโอกรณตัวหลังดิ่งอาสาวเรานักดิ่งอ่ะเน็ตเวิร์กกันจับพี่เทสนักในเราสังอ่ะทิปส์ประคัดกันเราเสียมดิ่งจุเล่ที่มีเน็ตเวิร์กเจ๊งำเราดิ่งสั่นเอาเราวิอักขระโคดค่ะกรณเรดมีเวกเจ้าขันนันรักเจ้าเทเชียจุนันเทียมตีนักใช่ไหมไหนเห็นกระเรดดิ่งจะเลยไหนเน็ตเวิร์กค่ะได้อยู่เลยได้อยู่เรากันติดกันจุดที่ขาลุดโซเลโซเราค่ะเทจุรองอะไรมีฮีบีปากกระเรดดิ่งบีปิงอ่ะจะมีจุวายที่จัดเลยจัดเราที่เวกเทสนักจุเลยว่าอยากที่อาจิมเลยจิมบัดได้บัดตัวนี้สิ่งที่ขันได้อยู่ได้ยกเลยอาอุ่นดิ่งตีนักสินายนับไม่สบีกะกระเจมีประคัดขากระเทสดิ่งนี้ที่ขันคดีขันกันเทสให้จุลวัชเลยอาชีพคนนี้วัดเทสให้โอเคกันเทสครั้งนี้ยังที่น่าทานเลยฉลองกันจบครั้งนึงที่สิเลยเน็ตเวิร์กที่เวกคลิปที่เทสนักเทสเตอร์จุมีจุกันเลยที่สิเลย description ก็รันตาหลังนี้เทส all ซ้ำเตะอดีกเลยติกแล้วมาลงเตะ tester กันในเราลงอ่ะไอเดียกับมังงี้ TP link กันติดกันสุด TP link ทอนกันเทสดิ้งที่มีประคัดนักอาราลูดมีฮี Wi-Fi บอมิสีอาราลูดมีชีสิจุเล่ไม่น่าเห็นกระเจมีตัวปัจจุบันกระเจมีขชีโอเคที่ขันบังวันกระเจปีจุมีฮีประคัดค่ะกระดูหน้าค่ะมังดิ้งกระทุนดิ้งจุเล่ไม่น่าเห็นแล็ปท็อปฮี network connection กันในเราคีจุมีจูชีมังอินกับ connect ครั้งดิ้งที่มีเสียเล่ลำขามีตุ้ยกระเจมีเน็ตเวิร์กชีขัดเลยค่ะแล็ปท็อปกับบุญครั้งดิ้งโอเคจุดที่จุนเน็ตเวิร์กคอนเนคชันกันเจมีค่ะกันเช็คครั้งดิ้งที่น่าเห็นอินเทอร์เน็ตคอนเนคชันไลน์ค่ะฟรีโทนกันในไทยทั้งตีนักสีไหนนี่ส่วนที่มีมังอินมีตัวคันเล็บตัวกับคอนเนกี้จูเล็กเท่าวินคอมพิวเตอร์ปันนี้ปฐมกันคอนเนคดูครั้งสีเลจูประคัดเจียมีฮีจูเลยที่มีประคัดค่ะโอเคข้าที่ในคลิปกันมังติกะ น่าเห็น TP link นี้
ปัดนี้กันคอนเนคจะวิเห็นอะไรเองนี้กันหุดให้หมอวันค่ะ Wi-Fi box สิกรอนลักมี connection สิจนกับ extend นี้3ฮีกับบุญนี้จุเลเอยา laptop ค่ะก็ connect เห็นกับ PC กันติดกันจูน่าเห็น wireless connection สินันเราเป็น3 ท่ออินก็ connect งาเจ้าที่ค่ะเห็นอลังคังนี่ต่อไปมีสิที่ขานกันจิรอาชีเลจูเทียมเหล่านักลิงลวี picture มีกันติดกันจูขามีค่ะ cross over และ straight through color code ค่ะกันเจ้าดิ่งนี้จะมีจุนจินีอินกันจับเทียมดิ่งนี้ตัวสูนะ straight through ค่ะกรณมังนี้ cross over จูขามีทอนอบังโอย color code เดียวค่ะอัดเสียงออกรวงอ่ะที่มีวิดีโอกรณตัวนักสันอาชีกระนุงอ้อย